ชีวิตเดินทางไกลบนหนทางที่เวียนวนเหมือนดังหนึ่งชีวิตไร้จุดหมายอาจมีวันที่พลาดพลั้งเดินหลงทางไปมากมายไม่มีทางเป็นสุขใจได้เลยโลกที่แสนจะมืดมนคนเหมือนมีกำบังตาหวังให้ทำกลับคืนมาเหมือนเคยเพิ่งจะรู้ว่าธรรมะอยู่ไม่ไกลไม่ห่างเลยแค่วางใจที่ศูนย์กลางตัวเองทุ่มให้สุดชีวิตให้ธรรมะคู่ไทยเพื่อให้ทำสีทอง